ร้านอาหารแห่งนี้เข้าใกล้คำว่า Zero Waste มากที่สุดแถมยังได้รับรางวัล Green Restaurant ระดับดีเยี่ยมมีคนมาใช้บริการมากกว่า800ถึง 1,000 คนต่อวันแต่ที่เนี่ยแทบไม่มีขยะไปที่บ่อฝังกลบทำได้ยังไงหลายคนสงสัยบางคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาจากคลิปที่หลายคนแชร์กันมาแล้วแถมเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ยังเด็ดอร่อยมากๆวันนี้พี่ก้องจะพาไปดูไปชิมไปให้กำลังใจเพราะไม่ได้ไปคนเดียวแต่จะไปแบบทัวร์ลงร้านกรีนสวัสดีครับนี่คือก้องอินกรีนครับและนี่คือทัวร์ลงร้านกรีนครับผมรายการที่จะพาไปบุกดูเบื้องหลังของร้านอาหารสายกรีนนะครับว่าเขามีเทคนิคยังไงทำยังไงให้ธุรกิจยังปังแล้วก็ยังใส่ใจโลกด้วยนะครับซึ่งนี่คือ EP แรกเลยนะครับผมรายการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าผมไม่ได้ผ่านการพูดคุยกับเพื่อนผมคนนี้นะครับผู้ที่ทั้งเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็นกูรูเป็นผู้นำคอมมูนิตี้ร้านอาหารในประเทศไทยนะครับคุณต่อเป็นกวินครับสวัสดีครับก้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับทั้งเรื่องของการที่มาร่วมรายการแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับคือรายการนี้ผมบอกกันเลยว่าเราคิดมาว่าเราอยากจะคอลแลบกันเราอยากจะให้ความสายกรีนกับธุรกิจร้านอาหารอ่ะมันมาบรรจบมันต้องเดินคู่กันไปจริงๆมันเหมือนเป็นเรื่องที่คนละเรื่องเนาะแต่ในจริงมันคือเรื่องเดียวกันร้านอาหารคือหนึ่งในประเภทธุรกิจที่สร้างผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเยอะมากอันนี้เราเข้าใจเลยแล้วยิ่งตลาด Delivery เติบโตโลกเราก็ยิ่งแย่ลงก็เลยอยากจะให้มาทำความรู้จักให้เดินไปคู่กันก็เลยคิดว่าเราจะคอลแลบกันยังไงดีนะครับก็เลยไปเจอไอเดียหนึ่งที่ทางต่อเพนกวินเนี่ยทำไปค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆคือกิจกรรมลงแขกกินข้าวร้านเพื่อนใช่มันก็เริ่มมาจากตอนนั้นเราก็อยากสร้างคอมมูนิตี้เจ้าของร้านอาหารครับเราจะเป็นคอมมูนิตี้ใดดีปกติจัดสัมมนาแป๊บเดียวพอฟังเสร็จคนก็กลับบ้านไปไม่ได้รู้จักกันเราในฐานะคนกลางเราเห็นว่าร้านอาหารแต่ละคนมีความเก่งไม่เหมือนกันเลยเราอยากเป็นสะพานให้ทุกคนได้ช่วยเหลือกันเราก็เลยไปเจอประเพณีที่ชื่อว่าลงแขกเกี่ยวข้าวสมัยก่อนแบบเรามีนากับคนละผืนเนาะแต่แทนที่เราจะต้องไปจ้างพนักงานมาเกี่ยวข้าวเราก็ชวนกันมาเกี่ยวข้าวเลี้ยงข้าวกันแล้วเราอยากเอาเรื่องดีๆแบบนี้มาทำกันในธุรกิจก็เลยเป็นลงแขกกินข้าวก็พากันไปกินข้าวร้านเพื่อนทุกๆ2 อาทิตย์แล้วก็ปีนี้เราจะไป21จังหวัดทั่วประเทศโอ้ใช่พากันไปลงแขก21จังหวัดทั่วประเทศเลยเอาทำให้คนทั้งประเทศไทยกลายมาเป็นเพื่อนกันนะเปลี่ยนจากคู่แข่งให้กลายเป็นเครือข่ายอันนี้เราเกริ่นนิดหน่อยก็ได้ครับวันไหนๆรายการนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยร้านอาหารกับตอนนี้เทรนด์เรื่องความยั่งยืนเรื่องการรักโลกแบบเนี้ยตอนนี้มันมาคู่กันมันเป็นเทรนด์ถึงขนาดนั้นแล้วไม่อยากพูดว่ามันมาเป็นเทรนด์คำว่าเทรนด์คือมันมาแล้วมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มีอายุจบแต่จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะต้องใส่ใจมานานแล้วแต่เรายังไม่เคยมีคอนเซิร์นเรื่องเหล่านี้แต่ว่าก็ถือเป็นความโชคดีที่ทั้งโลกใบนี้เริ่มมาพูดเรื่อง ESG เรื่องอะไรเรื่องเหล่านี้กันมากขึ้นเราก็เริ่มเห็นร้านอาหารร้านคาเฟ่ร้านแคทริงต่างๆมาพูดเรื่องพวกนี้มากขึ้นอาจจะมากน้อยในมุมที่แตกต่างกันแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เดี๋ยวมันมีร้าน1ทำก็มีร้าน2ทำพอมันเริ่มมีดีมานด์ฟู้ดซัพพลายเออร์บริษัทเขาก็จะเริ่มออกผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นมันก็ทำให้ทั้งอีโคซิสเต็มไปในทางเดียวกันมากขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราก็หวังว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้อย่างน้อยๆทัวร์ลงร้านกินจะเป็นอีกหนึ่งความรู้อีกหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วกันเพราะว่าร้านที่เราคัดเลือกมาเนี่ยก็อยากจะให้ส่งต่อเรื่องความรู้ต่างๆเพื่อเอาไปใช้กันได้เอาละฮะแล้ววันนี้เราไม่ได้มากัน2คนอยู่แล้วนะครับตามชื่อรายการทัวร์ลงร้านกินไม่ใช่ทัวร์ลงอย่างเดียวฝนลงแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไรเราเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพเบื้องหลังนะครับตอนนี้ทุกคนกางร่มกันแล้วนะครับเพราะว่าตกตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็วันนี้เรามีผู้ที่สมัครมานะครับเป็นแก๊งลูกทัวร์ของเรากางร่มกันแล้วเรียบร้อยเราเดินไปหาได้เลยเราเดินไปหาดีกว่านะครับแล้วผมจะบอกอย่างนี้ครับคุณต่อลูกทัวร์ที่มาในวันนี้เนี่ยโปรไฟล์แต่ละคนน่าสนใจมากหลากหลายอาชีพใช่หลากหลายอาชีพเลยนะครับเรามารู้จักเขาคร่าวๆแต่ละคนก่อนนะครับคุณเอิญครับค่ะสวัสดีค่ะเอิญนะคะจากแบรนด์นิรันดร์พวงหลีดรักโลกค่ะสวัสดีค่ะชื่อนานะคะเป็นติวเตอร์สอนวิชาเคมีค่ะครับผมต่อมาครับโอ้โหเต็มยศครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับกัปตันอเมริกาพี่ครับพี่ออยครับผมพี่ออยสวัสดีครับมาที่เดลิเวอรี่ครับผมพี่ท่านนี้ครับผมรู้จักมาเป็น10 ปีแล้วนะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์ผมแนะนำตัวครับ
ครับผมชื่อเจครับเป็นตัวแมเนเจอร์ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารครับ มาเลยครับต่อไปครับพี่แต้มครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อแต้มนะครับ ครับผม เป็นคนเชียงใหม่ครับ มาจากเชียงใหม่เลยเหรอวันนี้ มาจากเชียงใหม่ครับ โอ้คู่นี้มาเป็นคู่ครับผมและผมใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่ด้วยครับ สวัสดีค่ะส้มมาจาก Hago Co ค่ะ ครับผมคุณส้มกับ พิมพ์ค่ะ คุณพิมพ์นะครับผมHago Coคืออะไรครับ Hago เป็นแบรนด์กล่องข้าวพับได้ค่ะ เป็นกล่องข้าวซิลิโคนค่ะ เป็นแบรนด์ไทยค่ะ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่มาเป็นคู่เหมือนกันครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ มาจากร้านโฟกฟู้ดแฟมิลี่นะคะ Folk Food Family สั่งกินได้ทุกวันอร่อยกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ แปะหน้าเพจนะครับมีเพจด้วยใช่ไหมครับเพราะขายออนไลน์ ก็มีเพจด้วยค่ะ ครับผม คือเราเป็นร้านอาหารเล็กๆก็จริงอะแต่เรารู้สึกว่าเราก็สร้างภาระให้กับสังคมเหมือนกัน ครับ ขยะของเราอะวันนี้ก็เลยอยากจะมาดูการจัดการของร้านอาหารใหญ่ๆว่าเขาจัดการยังไง เอาละฮะรู้จักกันคร่าวๆกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูหลังร้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทัวร์ลงร้านกรีนที่บ้านน้ำเคียงดินกันเลยครับตอมรู้จักร้านบ้านน้ำเคียงดินนี้มาก่อนไหม ถ้ารู้จักในมุมลูกค้าเนี่ยน่าจะเกือบ20 ปีนะ เพราะว่า อืม นี่อยู่ประมาณพุทธมณฑลสาย อืม 3 ที่บ้านอยู่พุทธมณฑลสาย 2 อ่า ก็เลยมีโอกาสได้มาทานบ่อย เพราะว่าบรรยากาศดี แล้วก็เหมาะกับครอบครัว อืม แต่จริงๆอ่ะไปทำกันบ้านมาเพิ่งรู้ว่า อืม ร้านนี้นอกจากใหญ่ 20 ไร่มั้ง อืม นอกจากสวยแล้วอ่ะเขาให้ความสำคัญทางด้านการจัดการฟู้ดเวส อืม ระดับแบบสุด สุดจริง รวมไปถึงการบำบัดน้ำด้วย ใช่ ซึ่งในมุมคนมาทานอย่างเราสนใจแค่ประสบการณ์การทาน อร่อย การบริการรสชาติอร่อย แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าจริงๆ เบื้องหลังเขาใส่ใจสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมขนาดไหน อืม ในมุมคนกินมัน meaningful มากขึ้นอ่ะ มีผลใช่ไหม มีผลเอาจริงๆนะลูกค้าปัจจุบันเขาอาจจะไม่ได้แบบแยกขยะที่บ้านอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเขารู้ว่าร้านไหนไม่ได้ส่งผลภาระต่อสังคมหรือโลก อืม ความรู้สึกอร่อยในใจมันเยอะ โอ้ ขึ้น โห ถูกไหมมันไม่ได้อร่อยด้วยปากอร่อยด้วยตาอย่างเดียว ครับ ฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาส ครับ มาเรียนรู้กัน อืม แล้วเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกบางร้านหลาย ครับ ๆร้านอ่ะเขาออกมาทำอะไรพวกนี้มากขึ้น ดีครับ นี่ครับสวัสดีครับพี่นิกครับ สวัสดีครับ มายืนรอตรงนี้เพื่อที่จะสาธิตให้เราดูก่อน อืม นะถ้าลูกค้ามาจริงๆเนี่ยจะมีระบบอย่างไรใช่ไหมครับผมสวัสดีพี่นิกอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ พี่นิกแนะนำตัวหน่อยครับ ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนิกนะครับเป็นเจ้าหน้าที่หัวหน้างานแผนกบุคคล ครับ ร้านอาหารบ้านน้ำเคดินครับ นี่พี่นิกทำที่นี่มันนานกี่ปีแล้ว 20 ปีครับ ตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆเลย ร้านนี้เปิดได้เข้าปีที่ 24 นะครับผมทำที่นี่ประมาณ 20 ปี ครับผมก็เลยเห็นระบบการจัดการที่นี่ ใช่ครับ ดีเลยโอเคครับผมจุดตรงนี้คือมีความสำคัญอย่างไรมีหน้าที่ในการจัดการยังไงครับ ครับอย่างดังที่เห็นตรงนี้นะครับ ครับผม นี่คือสถานที่ในการคัดแยก อืม ขยะขั้นตอนแรกนะครับ ครับ ที่มาจากลูกค้า อืม ครับผม ก็ จา คื ก อพนักงานเนี่ยไปเก็บจานที่โต๊ะก็จะอยู่ในกระบะหรือรถเข็นมา อืม ก็จะมาแยกขยะ ใช่ ที่ ครั นี่ บ ก่ จะมี อน เจ้าหน้าที่พนักงานเกี่ยวกับแผนกแม่บ้านนะครับ ครับ เป็นคนคัดแยกอีกทีหนึ่งเศษอาหารต่างๆที่มาจากลูกค้า ครับ ก็จะนำไปใส่ในถังเรียกว่าถังข้าวหมูนะครับ สั่งข้าวหมูเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับการเอาไปเลี้ยงหมูจริงๆไหมฮะ จริงๆมันก็มีส่วนเพราะว่าทางร้านเราวันหนึ่งค่อนข้างเยอะ อ่าน นะครับก็จะมีผู้ที่มารับซื้อไป ก็คัดมารับซื้อเลย ใช่ใช่ครับ อืม และส่วนหนึ่งเราก็เอาไปทำเรื่องของน้ำหมักชีวภาพ อันนี้ก็คือเป็นการขั้นตอนของการคัดแยกขยะที่เป็นขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติกนะครับ ครับ มีการ แกะฉลาก ใช่ครับแกะฉลากออกก่อน ทำไมต้องแกะฉลากออกเรา คือ เทลงไปเลยไม่ได้ คือ หร ป อก ติขวดพวกเนี้ยครับเวลาเราคัดแยกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะนำไปขาย อืม พอนำไปขายเนี่ยถ้ามันมีฉลากอยู่ราคาอาจจะได้ไม่ดีสักเท่าที่ควร ครับ ก็เลย อืม จะต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับสำหรับร้านอาหารที่สำคัญก็คือช่วยเบาแรงช่วยให้เกิดการรีไซเคิลเนี่ยง่ายขึ้นด้วย ใช่ ขวดพลาสติกแล้วตรงนี้มีการคัดแยกอะไรอื่นๆอีกไหมครับ ด้านนี้ครับ ครับ ก็จะมีแก้วใช่ไหมครับ ครับ แก้วน้ำดื่มปกติทั่วไปอะครับ ครับ เราก็ ผม จะคัดแยกใส่แหลกแบบนี้ มีทั้งแก้วที่เป็นภาชนะ แล้วก็เป็นขวดแก้ว ใช่ มีขวดแก้วอย่างอื่นด้วยไหมครับ ขวดแก้วเป็นสุราต่างๆนะครับ ครับ แล้วก็พวกกระสังกะสีต่างๆ ก็จะมีแยกใส่กระสอบเป็นต่างหาก อ๋อแยกประเภทของขวดแก้วด้วย ใช่ครับ ขวดโซดาก็ไว้ลังหนึ่ง ใช่ ขวด ครับ เบียร์เครื่องดื่มอื่นๆขวดไวน์ต่างๆ ก็ไว้อีกกระสอบหนึ่งมีคำถามครับพี่นิกครับโอเคครับ อยากรู้ว่าแบบเหมือนแบบมีหลอดไหมคะแบบว่า หลอด หลอด ดู พลาสติก ใช่ไหม ใช้ ค ได้ รับ แยกไว้ไหมคะ ได้แยกไว้ใส่กระสอบไว้ มีหลายครั้งที่เราส่งทำหมอนรองเขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกอะฮะ อืม ที่เรากำลังไปโซนไหนกันครับ ไปที่บริเวณบริเวณ บ่อดักไขมันนี่ ใ
เฉพาะครัวเนี่ย ครับ เหมือนเป็นร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งเลยนะ แค่พื้นที่ตรงนี้นะ ใช่ใหญ่ มันเป็นบริเวณล้างจานนะครับเนี่ยใต้พื้นตรงนี้นะครับ ครับ มันจะมีถัง อืม สำหรับกักน้ำนะครับทั้งหมด ครับ 4 ถังอยู่ใต้นี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่บ่อดักไขมันอีกทีหนึง ก็คือน้ำจากเครื่องล้างจานน้ำจากอะไรทั้งหลาย ทั้งหมดในซิงค์ต่างๆที่ตามครัวที่ใช้งานอยู่อะครับ ที่นี่หมดเลย ใช่ที่ยังไม่ได้บำบัดนะครับ อืม ก็จะมาตรงนี้ จากจานที่เมื่อกี้แยกเศษอาหารตรงเมื่อกี้ ฮะ จะถูกขนถ่ายมาตรงนี้เพื่อทำการล้าง ใช่ครับ และน้ำก็จะถูกบำบัดตรงนี้เป็นด่านแรก ใช่ครับ อันนี้เป็นบริเวณบ่อดักไขมันนะครับน้ำทั้งหมดที่ผ่านการใช้งานในครัวนี่ครับมันก็จะผ่านมาตรงนี้เพื่อไปดักไขมัน เมื่อกี้ต่อบอกว่าบ่อดักไขมันปกติ ที่ร้านเนี่ย ไม่ ปกติมันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก อืม แต่นี่มันคือเรียกว่าเป็นสวนอาหาร อืม ฉะนั้นวันนี้เราได้เห็นสเกลใหญ่จริง ครับ คือปริมาณการใช้น้ำแต่ละวันเขาค่อนข้างเยอะครับ ครับ มันจะเป็นต้องมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน หลักๆคือมาจากโซนล้างจาน ใช่ครับในครัวฮะ ในครัว ใช่ครับ และได้ยินว่าไขมันพวกนี้เนี่ยเอาไปทำประโยชน์ด้วย ใช่ครับใช่ อ๋อเหรอ คือ ได้ด้วยเหรอ ครับผมพนักงานของเราจะมาดักไขมันทุกวันละครั้งนะครับ ทุกๆวันเลย ตักไขมัน ตักไขมัน ที่เห็น ใช่ครับ ว่าลอยอยู่เหนือผิวน้ำตรงนี้ ใช่ครับ ตักขึ้นมาไปทำอะไรครับพี่ เอาไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยเดี๋ยวจะมีขั้นตอนอีกต่างๆให้ทราบอีกทีนึงนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์เหรอครับ ใช่ครับ ที่เห็นเป็นแบบว่าพักน้ำเล็กๆ ตรงนี้แต่จริงๆมีความหมายแล้วก็ทำให้เราได้เห็นทั้งโปรเซสของการบำบัดน้ำนะครับเดี๋ยวให้พี่ยอดอ ตั ธิ ว บาย นี้ ตรงนี้หน่อย ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการบำบัดน้ำแล้วนะครับ คร่าวๆก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เขาไปผ่านอะไรบ้าง จากที่เราเห็นบ่อดักไขมันปุ๊บ จากบ่อดักไขมันมาถึงบ่อเก็บเป็นถังแคปซูลนะครับ ครับ เพื่อใช้บริหารน้ำเพื่อก่อนที่จะเข้าระบบบำบัดนะครับ ครับ เพราะว่าในการบำบัดเราต้องใช้เวลาต่อเนื่องกันเลย 24 ชั่วโมง ครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้ำแห้งน้ำไม่ส่งเข้าระบบบำบัดมันจะทำให้จุลินทรีย์มันตายนะครับเพราะจุลินทรีย์ตายนี่เหมือนกับว่าต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ของการทำระบบนะครับ ครับ ก็เลยต้องใช้ถังใบเนี้ยในการพักน้ำไว้ก่อน พอเข้าเนี้ยเสร็จมาเข้าถัง AB ถัง AB นี่คือเป็นเหมือนกระบวนการแรกเริ่มบำบัดน้ำเสีย เราจะเริ่มด้วยการเข้าที่ถังอับอากาศนะครับ พอออกจากถัง AB นี้ก็จะไปถังเติมอากาศไปเติมอากาศเพื่อให้ปรับคุณภาพของน้ำพอคุณภาพของน้ำได้แล้วเราจึงจะมาปล่อยอย่างนี้นะครับ อืมครับ ปล่อยนี้ก็คือยืดระยะเวลาน้ำที่จะอยู่ในร้านให้นานที่สุดก่อนที่จะไปสู่ธรรมชาติได้นะครับ พวกนี้เราเอามาเป็นปลูกอะไรอะครับ เป็นปลูกตัวนี้จะเป็นจอกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็แหนแดง แต่แหนแดงนี้เป็นเสมือนไวอาก้าให้กับน้องหงส์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ในร้านครับ แสดงว่าอาหารสัตว์เราก็ไม่ได้ซื้อมา ไม่ได้ซื้อ เราจากตรงนี้แหละ อาหารสัตว์บางส่วนซื้อนะครับ แต่อาหารที่เป็นธรรมชาติเป็นอาหารเสริม ดีไม่ดียังไงนี่ลองดูนะครับว่าครอบครัวเนี่ยเยอะมากเลยนะครับลูกหลานเพียบเลยนะครับ ใช่ โอเค ผมเชื่อว่ามันต้องมีพนักงานที่บางคนอาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์และต่อต้านมันนี้นะคนที่มาใหม่ๆอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมร้านอาหารอื่นฉันไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้เลย อืม ทำไมร้านนี้บริการลูกค้าก็ต้องทำแยกขยะก็ต้องทำปลูกต้นไม้ก็ต้องปลูก ผมว่ามันเป็นความภูมิใจของเขามากกว่านะครับโดยส่วนใหญ่ เรากำลังมาตรงไหนครับผมพี่นิกครับ ตรงนี้เป็นเครื่องบดขาหมูนะครับ เครื่องบดขาหมู ใช่ครับ เฉพาะขาหมูต้องมีเครื่องบดด้วยเหรอ ใช่ครับ คือขาหมูทั้งหมดเนี่ย อืม ก่อนจะบดเราเอาไปอบก่อน เอากระดูก กระดูกห เหรอ มูเนี่ยครับ ไปอบก่อน อบก่อนใช่ครับ ทั้งๆที่มันเป็นของเหลือแล้วนะ ใช่ครับ ต้องไปผ่านกระบวนการอบก่อนด้วย อบก่อนที่จะมาบดเพราะว่าการอบเสร็จแล้วเนี่ยพืชที่ได้จากปุ๋ย จะได้แคลเซียมโดยตรงเลย เพื่อให้ทำปุ๋ยได้ง่าย ใช่ครับ ดูดซึมได้ ดู ง่า ด ย ซึมได้ง่ายใช่ เฮ้ยละเอียดอยู่นะ แป๊บเดียวนะเมื่อกี้ ขาหมูนี่คือเมนูพวกขาหมูเยอรมันนี่เหรอ ใช่ครับขาหมูเยอรมัน ส่วนตรงนี้ผักก็ต้องบด ผักยังต้องบดครับต่อ อันนี้คือเศษผักต่างๆ ที่เหลือใช้จากในครัว แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่น้องของทั้งคู่นะครับมานำมาใส่เครื่องบดอีกทีนึง ครับผม อธิบายทุกคนอย่างนี้ครับ ทุกร้านอาหารในประเทศไทยอ่ะเราจะไม่เอาวัตถุดิบทุกอย่างไปปรุงอาหารให้ลูกค้ามันจะมีส่วนที่ตัดแต่งเพราะมันเสียหน้าตาอาจจะไม่สวยงาม ครับ เอาไปปรุงอาหารไม่ได้พวกโคนพวกอะไรพวกนี้ ครับ พวกเนี้ยปกติเขาทิ้งเลยแต่อันนี้เอาไปทำประโยชน์ได้ต่อ ไม่เคยทิ้งเศษอาหารพวกนี้เลยครับ โอเคครับ แสดงว่าพนักงานที่ตัดแต่งเขาก็ต้องมีความรู้เรื่องการคัดแยกอันไหนที่จะ
ใช้ได้อันไหนที่จะใช้ไม่ได้ ใช่ครับ ที่ร้านนี้มีสวนส้มโอด้วย และเกี่ยวข้องกับการจัดการฟู้ดเวสต์อย่างไรพี่นิกครับ ก็ตรงนี้มันก็ต่อยอดมาจากที่เราได้ทำเรื่องของปุ๋ยหมักชีวภาพหรือจุลินทรีย์ต่างๆที่ได้ทำฝั่งโน้นนะครับอีกสักพักอาจจะได้ไปชมกันปุ๋ยต่างๆที่ได้มาเนี่ยครับก็จะมาใช้รถแล้วก็ให้อาหารสำหรับส้มโอเหล่านี้ครับนี่ ซึ่งเอาไปขายในร้านด้วย ไม่ได้ขายครับส้มโอทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยจะเอาไปให้พนักงานทานมากกว่า นี่ สวัสดิการพนักงาน สวัสดิการพนักงานได้ส้มโอที่เห็นว่าหลายๆต้นเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้เป็นสมบัติของพนักงานนะครับปลูกไว้หวังผลนะ คือเราช่วยกันดูเราก็ควรจะได้ทาน ถ้าผมชอบอันนี้เขามีแบบอินเซนティブให้พนักงานนะเป็นของขวัญเล็กน้อยว่าสิ่งที่เขาทำช่วยแยกช่วยจัดการเนี่ยเขาได้เป็นของขวัญเล็กน้อยแล้วดูงามไม่งามเนี่ยลองดูผลของส้มโอกันเนี่ยนะครับมาดูใกล้ๆฮะเนี่ย คนทานก็มั่นใจเพราะว่าคนทานเป็นคนปลูกเอง ใช่คือทุกอย่างมันจะเป็นชีวภาพครับ ลูกอย่างใหญ่ครับ พี่ยอดตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เป็นกองปุ๋ยหมักนะครับ เป็นขยะใบเขียวที่เราได้จากภายในร้าน เป็นพวกตัดแต่งภูมิทัศน์ต่างๆของภายในร้านนะครับ เอามาทำเป็นกองปุ๋ย เพราะถ้าเราเอาทิ้งให้กับเทศบาลมันก็เป็นภาระของเทศบาล เพราะวันหนึ่งที่เราก็จะเห็นว่าภูมิทัศน์ของเราต้นไม้เยอะมาก ถ้าเราตัดพวกนี้ออกสู่ข้างนอกผมว่าเป็นภาระที่ใหญ่อยู่เหมือนกัน พืชใบเขียวที่ว่านี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของผักที่รับประทานไม่ใช่ ไม่เกี่ยวครับเป็นภูมิทัศน์ล้วนๆเลย ต้นไม้ที่อยู่รอบๆนี้ ใช่ครับ ก็ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งครับ แล้วก็บดเหมือนกันนะ บดเหมือนกัน บดเหมือนกันเพราะว่าจุลินทรีย์ที่จะช่วยย่อยสลายมันจะทำงานหนักขึ้น แต่สังเกตนะครับกระสอบพวกนี้ครับมันจะเป็นแกลบเราจะใช้พืชใบเขียวนะครับ 50% แล้วก็แกลบอีก 50% แกลบมันจะเป็นเหมือนกับเป็นบ้านของจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์พวกนี้มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ครับผมมีส่วนผสมอะไรครับที่ใส่ลงไปในนี้มีหัวเชื้อที่เราได้จากการทำจุลินทรีย์ด้านหลังนะครับหัวเชื้อที่หมักเองนะครับแล้วก็ไขมันที่เราได้จากการตักเมื่อสักครู่นะครับนี่ไงครับผมใช้ภายในร้านให้มากที่สุดวันหนึ่งเรากลับ2กองนี้นะครับเราใช้ไขมันกองละ50 ลิตรหรือว่า50 กิโลนะครับอาทิตย์หนึ่งเรากลับ2ครั้งถ้ากับว่า1อาทิตย์เรากำจัดไขมันได้200 กิโลไขมันที่อยู่ที่บ่อดักเมื่อกี้ขึ้นมาในทุกๆวันก็เอามาใช้ประโยชน์ทำเป็นปุ๋ยตรงนี้เรียกว่าจัดการได้จะแทบจะทั้งหมดเลยปุ๋ยที่ได้มาเอาไปใช้กับส่วนไหนบ้างครับส้มโอที่ผ่านมาส้มโอที่ผ่านมาส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นพวกต้นไม้ที่อยู่ในส่วนของเราในบ้านของเรานะครับครับส่วนใครที่สงสัยว่าเศษอาหารจากจานลูกค้าต่างๆที่คัดแยกออกมาแล้วบางส่วนส่งไปทำให้อาหารสัตว์ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีถังที่เป็นถังตรงนี้คือถังหมักคือเอาเศษอาหารตรงนั้นมานะครับเกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันครับอันนี้คืออะไรครับพี่เราจะมีตรงนี้จะเป็นถังที่ทำพวกน้ำหมักนะครับน้ำหมักของเรามีน้ำหมักอยู่3ประเภทนะครับน้ำหมักที่ได้จากถังข้าวหมูเศษที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับเราให้ร้านเขามารับซื้อไปแล้วนะครับแต่พวกน้ำเราจะเอามาทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับน้ำหมักที่ได้จากถังข้าวหมูตรงนี้นะครับเราจะใช้ในการบำบัดน้ำเอาน้ำหมักตัวนี้ไปราดแล้วก็อีกน้ำหมักหนึ่งเป็นน้ำหมักที่ได้จากหัวกุ้งแก้มปลาแบบนี้ครับเราจะเรียกว่าน้ำหมักปลาตัวนี้ขออนุญาตนิดนึงว่ามีขายนะครับมีขายอยู่หน้าร้านเราจะใช้ในการผสมไปใส่ต้นไม้นะครับใส่ได้หมดพืชใบพืชดอกใส่ได้หมดนะครับผมแล้วทางร้านเราจะมีพวกใช้มะนาวจะเป็นใช้มะนาวสดนะครับส้มสดนะครับเราก็จะมีน้ำหมักผิวส้มอีกหนึ่งน้ำหมักน้ำหมักผิวส้มตัวนี้เราจะใช้ในการดับกลิ่นนะครับจะเห็นว่าน้องหงส์ทั้งหลายนะครับก็แน่นอนว่าต้องมีกลิ่นพวกกลิ่นในคอกของเขานะครับเราก็จะใช้น้ำหมักพวกนี้ไปช่วยในการดับกลิ่นเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูวัวครับ พี่เขาบอกว่าที่นี่มีวัวด้วยแล้วเป็นวัวที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ที่นี่เป็น zero waste ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเศษอาหารด้วยนะครับวัวหน้าตาเป็นยังไงฮะมาดูตรงนี้ฮะไหนวัวครับพี่3ตัวนี้เลยครับเรียกว่าวัวเขียวครับ3ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กินผักเป็นผักสดที่เหลือจากครัวนะครับมากินผักพวกนี้แล้วก็ใช้เวลาในการหมักนะครับอยู่ในท้องของวัวตัวนี้7 วันก่อนที่จะเอาออกไปใส่ในกองปุ๋ยเมื่อสักครู่ได้นะครับในระยะเวลา7 วันนี้มันจะทำให้จุลินทรีย์ย่อยสลายผักที่เราบดมานะครับทำไมใช้ชื่อว่าวัวล่ะครับมันจำลองการทำงานของวัวนะครับครับผมเพราะว่าเวลามันกินเข้าไปมันจะไปหมักอยู่ในท้องแล้วมันจะตดออกมาของตรงนี้มีประโยชน์ครับเราจะเป็นก๊าซมีเทนไปใช้ในครัวนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ทานขาหมูเยอรมันเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตขาหมูเราจะใช้ในการต้มนะครับต้มอย่างเดียวนะเราไม่ได้ใช้หน้าครัว
เพราะว่าก๊าซมีเทนมันยังไม่ทำให้ลุกฟู่เท่าไหร่นะครับแต่มันใช้เวลาในการตุ๋นได้ระยะเวลานานขึ้น พี่ยอดรู้ไหมว่ามันช่วยประหยัดค่าพลังงานไปได้เยอะ ที่เคยถามนะประมาณ 10% กับค่าแก๊สนะครับ 10% อาจจะฟังแล้วรู้สึกเหมือนน้อย แต่ว่าอย่าลืมนะว่าขนาดของร้านนี่ระดับมโหฬารฉะนั้น ครับผม ถ้าเทียบเป็นจำนวนเงินเยอะมาก ใช่ครับ ครับ และที่สำคัญคือก๊าซมีเทนทั้งนั้นนะครับ ที่เรากักเก็บไว้ไม่ได้ปล่อยเข้าสู่ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ใช่ครับ ซึ่งคือก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็โลกร้อนรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่านะครับก๊าซมีเทนนี้เปลี่ยนจากผู้ร้ายมาเป็นพระเอกมาเป็นผู้ช่วย ใช่ครับ นี่เป็นจุดสุดท้ายนะครับของการจัดการขยะของรูทจัดการขยะตรงนี้นะครับ ครับผม ต่อดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างความรู้สึกยังไงบ้างเท่าที่ ตอ เดิ น นมา ตอนที่กล้องชวนมาดูเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันก็คงมีการจัดการระดับหนึ่งแหละ พอมาเจอวันนี้ โอ้โหในมุมของร้านอาหารเราสร้างผลกระทบในเชิงลบกับโลกเราเยอะมาก ถ้าสามารถเอาแนวคิดบางอย่างไม่ต้องทุกสเตชันหรอกเอาบางเรื่องเอาไปใช้เนี่ยเฮ้ยมันน่าจะสร้าง Impact ได้เยอะนะแล้วจริงๆวันนี้ที่เห็นเลยว่าเปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายที่มันต้องเพิ่มเติมมันช่วยลดค่าใช้จ่ายเราด้วย มีหนึ่งคำถามที่เมื่อกี้ต่อเดินคุยมากับพี่ๆเขานะครับว่าเรื่องของพนักงานเราจะจูงใจยังไง หรือมีคนที่คิดต่อต้านไหมอะไรแบบนี้ฮะ ไม่มีนะ เพราะว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำแล้วเหตุที่ชื่อบ้านน้ำก็คือพี่เขาจะเน้นว่าพนักงานที่อยู่ในนี้คือลูกบ้านของเขานะครับ มันเลยทำเป็นแรงดึงดูดนะดึงดูดให้พนักงานได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ พี่นิกอยู่มา 20 ปี พี่อยู่มากี่ปี 2 ปี 2 ปี ครับผม อ๋อเพิ่งมา ครับติดใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่พี่เขาทำก็เลยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านน้ำครับ เรียกว่าอย่างนี้เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรได้ไหม ใช่ เนอะ culture เป็น culture พนักงานเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้อยู่แค่ผลตอบแทนอย่างเดียวนะเขาดูเรื่องอื่นด้วยว่าถ้าเกิดมันทำให้เขามีความหมายของชีวิตมากขึ้นเขามีส่วนหนึ่งในการยกระดับสังคมมากขึ้นมันก็เป็นความภูมิใจ ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราตอนนี้อาหารเนี่ยนะครับที่คัดเมนูเด็ดๆมาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเสิร์ฟให้พวกเราได้ทานกันนะครับแก๊งลูกทัวร์ของเราแล้วก็ไปดูว่าที่ร้านนี้เนี่ยอะไรเด็ดนะเอาละครับหลังจากไปดูงานกันมาแล้วนะครับเห็นความดีงามหลังร้านมาแล้ว หน้าร้านก็ดีงามไม่แพ้กันก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของกิจกรรมทัวร์ลงร้านกินที่เราจะได้มาชิมอาหารเมนูเด็ดๆของที่ร้านกันนะครับผมตอนนี้ตัวแทนของร้านนะครับคุณอิ๋วนะครับก็จะมาแนะนำเมนูให้เราได้ฟังกันนะครับมีอะไรบ้างครับวันนี้ก็จะมีเป็นยำหมูมะเขืออ่อนนะคะ คือแบบว่าอยากทานอะไรแซ่บๆก็ต้องมาทานยำหมูมะเขือค่ะแล้วก็จะมีเป็นแกงส้มค่ะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะ อร่อยค่ะทานแล้วชื่นใจ นี่ แล้วก็จะมีเป็นกุ้งผัดพริกเกลือค่ะเมนูนี้เป็นเมนูเปิดตัวใหม่ของทางร้านนะคะ ยังไม่มีในเมนูแต่ว่าเปิดตัวใหม่อยากให้ทุกท่านได้ลองชิมดูเปิดตัวที่ทัวร์ลงร้านกินครั้งแรกใช่ค่ะเพราะว่าเคยแนะนำลูกค้าครั้งแรกก็คือครั้งต่อมาลูกค้าก็กลับมาสั่งอีกค่ะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีครับผมเดี๋ยววันนี้ช่วยรีวิวด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นเป็ดร่อนค่ะเป็นเป็ดพะโล้ทอดกรอบนะคะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีอิ๊วดำหวานค่ะคู่กันเข้ากันมากแล้วก็จะมีเป็นหอยจ้อทอดค่ะแล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยนี่ก็คือเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะคะแล้วจะมีเป็นข้าวผัดค่ะข้าวผัดหมูที่นี่จะผัดแบบแห้งอย่างดีแล้วก็หอมด้วยค่ะแล้วก็จะมีเป็นขาหมูเยอรมันค่ะขาหมูนี่ก็คือจะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะลูกค้าทุกท่านมาที่นี่ต้องสั่งค่ะครับผมเยอรมันสมกับคอนเซปต์ชุดนี้เลยใช่ไหมครับใช่เป็นสาวเยอรมันเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะสุดท้ายเลยลืมไม่ได้เลยคือขนมหวานค่ะคือกล้วยหอมทอดค่ะกล้วยหอมทอดน่ากินมากจะไม่มีใครรู้สูตรนี้เลยนะคะขนาดทางร้านพ่อครัวยังรู้ไม่กี่คนเลยค่ะอ๋อเป็นสูตรลับสุดๆคุณอิ๋วรู้ไหมไม่ทราบเหมือนกันโหจะล้วงความลับซะหน่อยงั้นก็ขอบคุณคุณอิ๋วมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรับประทานให้อร่อยและรีวิวด้วยนะครับผมถามความรู้สึกต่อหน่อยครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เห็นความตั้งใจของเจ้าของร้านเพราะว่าเขาทำเรื่องนี้มา20 ปีตั้งแต่ยังไม่เป็นกระแสยังไม่มีใครรู้จักและเขาก็ยังทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนั่นหมายถึงคือเขามีความตั้งใจเรื่องเหล่านี้มากแล้วก็เขาส่งต่อไปถึงพนักงานด้วยและที่สำคัญคือเงินที่เขาประหยัดได้
ส่งต่อกลับไปพนักงาน จนเกิดเป็น culture องค์กรที่ดีถ้าร้านอาหารในประเทศไทยได้เอาเรื่องนี้ไปใช้แล้วสร้างเป็น culture บางทีมันอาจจะดึงดูดพนักงานมากกว่าแค่ผลตอบแทนก็ได้แล้วก็สิ่งที่ได้เห็นอย่างหนึ่งคือวันนี้เราอาจจะได้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไร full option แล้วกันอย่ากลัวที่จะลองเริ่มทำลองไปดูตั้งแต่สเตชันการแยกขยะของเขาผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกร้านทำได้ง่ายๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกเอาฉลากออกแยกอาหารน้ำดื่มออกจากกันแยกอาหารที่เป็นปลาใช่ไหมหัวปลาหัวกุ้งปกติถ้าเราไม่ได้มีการเทรนพนักงานทุกอย่างก็จับยัดในถังขยะเดียวกันแล้วก็ส่งภาระให้เทศบาลเขาไปจัดการไปแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้จักการจัดการจริงๆมันก็ดีต่อเราบางอย่างเราก็ทำปุ๋ยได้บางอย่างเขาก็จัดการได้ง่ายมากขึ้นฉะนั้นวันนี้ก็ได้เรียนรู้เยอะแล้วก็ตอนเห็นในออนไลน์โอเคร้านก็ดีแต่พอเรามาเจอจริงๆประสบการณ์จริงๆรู้สึกว่าอาหารที่นี่มันอร่อยขึ้นทันทีมีผลเนาะมีผลคนปัจจุบันเราไม่ได้กินอะไรด้วยรสชาติอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วแต่เรากินที่มาเรากินความตั้งใจเรากินสตอรี่ของเจ้าของร้านซึ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้ร้านของเรามีเสน่ห์มากกว่าร้านอาหารทั่วไปครับผมค่อนข้างครบถ้วนแล้วผมก็เป็นหนึ่งคนที่ประทับใจเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือทัวร์ลงร้านกรีนครั้งแรกของเรานะครับก็จัด full option มาขนาดนี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องมีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้หรือใช้ทุนขนาดนี้นะครับเรายังมีครั้งต่อๆไปที่เราพาไปดูหลายๆสเกลร้านเล็กๆคาเฟ่เล็กๆนะครับแต่จัดการขยะจัดการเรื่องพลังงานเรื่องรักโลกได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆก็ฝากติดตามกิจกรรมของเราไปเรื่อยๆในเพจก้องกินกรีนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณต่อมากๆวันนี้ที่มาช่วยกันเล่าเรื่องนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ไปสู่ follower นะครับคนทำธุรกิจร้านอาหารต่างๆขอบคุณบ้านน้ำเคียงดินนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรานะครับก็ใครอยากจะมาอุดหนุนก็อยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย3และสาย4นะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณผู้ร่วมทัวร์ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะถามความรู้สึกของทุกคนนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะครับผมแล้วก็พบกับทัวร์ลงร้านกรีน EP ต่อไปได้ในที่ช่องก้องกินกรีนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับตอนนี้ขอเชิญทุกคนรับประทานครับพบกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายโอ้มัน Amazing มากเลยนะครับตั้งแต่สเตชันแรกเลยที่ไปเห็นก็โอเคถึงแม้ว่ามันจะเบสิกนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกร้านควรจะมีอยู่แล้วหลังจากนั้นเมื่อไปสเตชันอื่นๆนะครับรู้สึกว้าวมากว่าคนที่เขาคิดระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาคิดขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยเขาวางแผนมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อสร้างร้านซึ่งในความใส่ใจของเจ้าของร้านนะคะแยกขยะนะคะแล้วก็ไม่ได้แยกแบบว่าทุกสิ่งอย่างรวมกันจะแยกเป็นจุดๆเลยว่าจุดนี้เป็นแยกเศษอาหารอีกจุดนึงเป็นแยกขวดพลาสติกคือเจ้าของร้านให้ความใส่ใจมากเลยค่ะพอเราเห็นว่าร้านเขามีความตั้งใจในการลงทุนที่จะช่วยให้มันรักโลกมากขึ้นอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งอยากสนับสนุนเขามากขึ้นแล้วก็อยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนที่เรารู้จักให้มาสนับสนุนด้วยกันค่ะปกติเราจะมีความรู้แค่เหมือนแบบการแยกขยะจัดการขยะในครัวเรือนแต่ว่าร้านอาหารที่สเกลใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาแบบมีความพยายามความตั้งใจขนาดนี้มันแบบมันน่าทึ่งมากเลยค่ะมันเปิดประสบการณ์ดีๆมากๆเลยค่ะทำให้เราแบบเหมือนกับมันมีแรงบันดาลใจในการไปทำร้านเล็กๆของเราเพิ่มเติมด้วยอย่างเงี้ยรสชาติอาหารเขาสมกับอยู่มา20กว่าปีนี่ถือว่าไม่ธรรมดาอร่อยสมคำล่ำลือครับผมใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่จริงๆอยากเชิญชวนอย่างมากเลยนะครับเรื่องเหล่านี้อาจจะดูแล้วเป็นเรื่องไกลตัวแต่เชื่อเถอะมันใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดใส่ใจเรื่องเหล่านี้เพื่อให้เรายังมีโลกที่ดีให้กับลูกหลานเราต่อไปครับ